ฝั่งถนนเลยพี่เคยไปไกลผมลองเดี๋ยวผมลองตอนถ้าให้บินแบบไม่มีทางไปเอา วิ่งตามแค่อยากเห็นดูเห็นแต่เขาพูดว่าเห็นในคลิปมันบินไป2 กิโลนู่นน่ะอันนั้นแหละครับต้องดูที่ทางลมครับแบบ อันนี้ต้านลมหน่อยก็จะใช้ปัดเทือนหัวต้าน4 กิโล
อ่าแบนเหลือ26